สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้อีกรอบนะครับรอก่อนมาแล้วมาเดี๋ยวเพื่อนตามเราไม่ทันเอาเลยครับเพื่อนตามเราก่อนครั้งนี้เราชนะเราชนะเวลาผมเล่นนี่ผมแพ้บ่อยนะครั้งนี้ชนะแฮะครั้งนี้แหละอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยผมต้องไปเรียนแล้วก็กว่าจะทำคลิปนี่ต้องหลายวัน